เหลือแค่พลังงานในช่วงสุดท้ายนี้แล้วนี่คือสิ่งที่ฉันใช้เวลาปลูกมาครึ่งปีถึงจะได้มาปลูกต้นไม้เล็กๆหวังเฉียงคนนี้คิดจะมาขโมยพลังงานสีเขียวของฉันจะไม่ยอมให้เขาทำสำเร็จเด็ดขาดฉันต้องเลมัวนายตั้งนาฬิกาปลุกตอน7 โมงเช้าเพื่อเก็บพลังงานทุกวันถ้าเอาความพยายามนี้ไปใช้ในการประเมินผลงานของแผนกเราท่านเฉินคงจะยิ้มจนตื่นตอนฝันต้นไม้ในมือถือของนายจะออกเป็นทองได้หรอเฮ้นายรู้อะไรนี่เรียกว่าที่พึ่งทางใจในเมื่ออยู่ในเมืองคอนกรีตแบบนี้ฉันก็เหมือนฟันเฟืองที่หมุนไปเรื่อยๆมีแค่ตอนที่เห็นต้นไม้เสมือนจริงต้นนี้โตขึ้นฉันถึงรู้สึกว่าชีวิตที่ราบเรียบนี้ยังมีอะไรให้หวังอยู่บ้างพวกนายสองคนยังมีอารมณ์มาคุยเรื่องปลูกต้นไม้อีกหรอยอดขายของเดือนที่แล้วดูหรือยังทั้งบริษัทกำลังตกต่ำเราที่เป็นตัวชี้วัดของไตรมาสนี้ถ้ายังทำไม่สำเร็จอีกทุกคนจะไม่ได้โบนัสของปีนี้เลยนะคุณเฉินรายงานข้อมูลนี้ผมตรวจสอบใหม่แล้วเดี๋ยวจะทำเสร็จแผนการปรับปรุงแล้วการทำงานล่วงเวลาติดต่อกันทำให้ผมรู้สึกหายใจไม่ออกผมอยากขอลาพักร้อนครับตอนนี้ทั้งทีมโครงการกำลังอยู่ในช่วงสำคัญที่สุดของการเร่งงานนายกล้าขอลาพักร้อนกับฉันหรอเลมัวนายต้องเข้าใจนะว่าข้างนอกมีคนหนุ่มสาวกี่คนที่กำลังต่อคิวรอแทนที่ตำแหน่งของนายไม่ทำก็มีคนอื่นที่อยากทำฉันรู้ว่าตอนนี้ลาออกมันไม่รับผิดชอบแต่ถ้าฉันยังทำงานแบบเครื่องจักรต่อไปแบบนี้ฉันคงจะพังไปทั้งตัวแน่ฉันต้องไปจากที่นี่เพื่อตามหาอะไรที่เป็นของจริงบ้างแม้ว่าจะเป็นแค่ไม่กี่วันก็ตามคุณหลินวันนี้คุณเป็นไข้หรือเปล่าถ้าไม่เห็นว่าคุณเฉินกำลังโกรธอยู่นายกำลังเอาตัวไปขวางกระสุนนะรีบขอโทษซะบอกว่าเมื่อกี้แค่ล้อเล่นนะเรายังต้องอยู่ทำงานต่อในคืนนี้อีกนะก็ได้ในเมื่อนายอยากไปตามหาของจริงขนาดนั้นงั้นฉันก็อนุมัติให้นายลาพักร้อนแต่บอกไว้ก่อนนะว่าถ้ากลับมาจากวันหยุดแล้วถ้ายังทำตามจังหวะของทีมไม่ทันนายก็ไปทำเรื่องลาออกได้เลยนะฉันทนไม่ไหวแล้วกับเรื่องไร้สาระและข้อมูลที่ต้องถูกตำหนิซ้ำแล้วฉันจะไปดูว่าฉันจะไปดูสิ่งที่ฉันปลูกด้วยมือตัวเองนายบ้าไปแล้วจริงๆปล่อยให้วันหยุดพักร้อนดีๆไม่ไปดูทะเลที่ซานย่าแต่กลับไปที่อาราซานเพื่อกินทรายเนี่ยนะที่นกไม่บินผ่านนั่นนะนอกจากทรายสีเหลืองเต็มท้องฟ้าแล้วจะมีอะไรอีกนายไปแล้วจะต้องเสียใจแน่ๆชายหาดจะสวยแค่ไหนก็ล้างความรู้สึกเหนื่อยล้าในใจฉันไม่ได้ต้นไม้ต้นนี้คือต้นไม้ที่ฉันตั้งนาฬิกาปลุกไว้กว่าพันครั้งค่อยๆเก็บพลังงานมาแลกเปลี่ยนมันอยู่ที่มุมใดมุมหนึ่งของโลกฉันต้องไปดูมันให้ได้เอาข้อมูลที่ไร้ประโยชน์พวกนี้เก็บไปให้หมดฉันได้รอไม่ไหวแล้วที่จะไปสูดอากาศที่ไม่มีความกดดันแล้วหวังเฉียงช่วงนี้พลังงานสีเขียวของฉันฝากนายช่วยเก็บด้วยนะอย่าให้ขาดนะจู่ๆก็รู้สึกว่าพวกเขาเหมือนมดในโหลแก้วนี้ที่ยุ่งอยู่ทุกวันแต่ไม่รู้ว่าเพื่ออะไรหวังว่าการเดินทางครั้งนี้จะช่วยให้ฉันหาอะไรที่สามารถอย่างรากลึกในดินได้จริงๆคนหนุ่มสาวสมัยช่างทำให้คนอื่นเข้าใจยากขึ้นเรื่อยๆเพื่ออะไรบางอย่างที่ไร้สาระอย่างการปลูกต้นไม้เนี่ยนะแม้แต่อนาคตของตัวเองก็ยังเอามาล้อเล่นได้หรอฉันอยากจะเห็นว่าเขาจะไปทำอะไรที่นั่นได้บ้างไม่ได้อยู่กลางแจ้งตอนเวลานี้มานานแล้วนะเนี่ยเมืองนี้ถึงแม้จะเจริญรุ่งเรืองแต่ก็ทำให้รู้สึกอึดอัดอยู่ดีทะเลทรายอาราซานไม่รู้ว่าจะดีกว่าอากาศที่นี่หรือเปล่าพรุ่งนี้จะบินไฟล์เช้าตรงไปเมืองที่ใกล้ที่สุดแล้วค่อยต่อรถบัสไปที่ค่ายริมทะเลทรายนะถึงแม้การเดินทางจะไกลแต่พอคิดว่าจะได้เห็นต้นไม้ต้นนั้นด้วยตาตัวเองความเหนื่อยยากทั้งหมดก็คุ้มค่าแล้วล่ะลุงหลินฉันเห็นแล้วนะว่าคุณจองตั๋วเครื่องบินในโซเชียลแล้วลาก่อนนะห้องสี่เหลี่ยมที่คุณคลั่งไคล้ที่นี่ลาก่อนนะรายงานที่ทำไม่เสร็จสักทีฉันจะไปตามหาโอเอซิสของตัวเองไปเป็นพยานให้กับสิ่งที่ยังคงดื้อรั้นเติบโตในที่สิ้นหวังปาฏิหาริย์พยากรณ์อากาศบอกว่าที่อาราซานอุณหภูมิกลางวันและกลางคืนต่างกันมากเสื้อแจ็คเก็ตตัวนี้ก็ซื้อตั้งแต่สมัยเรียนไม่คิดว่าจะได้ใช้ประโยชน์ในวันนี้นอกจากนี้ยังต้องเตรียมแบตเตอรี่ที่เพียงพอด้วยและหน้ากากกันลมสวัสดีครับคือผมจะไปที่ฐานปลูกต้นไม้ที่อาราซานแผนกต้อนรับอาสาสมัครใช่ไหมครับผมเป็นคนที่เคยยืนยันการเดินทางไว้แล้วครับใช่ครับพรุ่งนี้ไฟล์เช้าน่าจะถึงที่นั่นช่วงบ่ายๆนะครับที่จุดนัดพบนอกค่ายโอเคครับพรุ่งนี้เจอกันครับคุณหลินมู่สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โครงการอาสาสมัครปลูกป่าของเรานะครับผมเสี่ยวหย่าที่รับผิดชอบดูแลคุณนะครับพรุ่งนี้บ่ายผมจะขับรถไปคุณที่ปั๊มน้ำมันตรงทางเข้าเมืองนะครับกรุณาดูแลตัวเองให้อบอุ่นและป้องกันลมด้วยนะครับของพวกนี้รอบนี้ไม่เอาไปแล้วนะหวังว่าโอเอซิสอันกว้างใหญ่ไพศาลจะช่วยรักษาอาการป่วยในเมืองของผมได้และอยู่ห่างจากตารางที่น่ารำคาญพวกนั้นสมองของผมก็ควรจะได้พักผ่อนยาวๆสักทีดูเหมือนจะค่อนข้างเป็นมืออาชีพในการผจญภัยกลางแจ้งนะหลินมู่ครั้งนี้ไม่ใช่การหนีแต่เป็นไปเพื่อหาคำตอบไปดูว่าต้นไม้ที่คุณเฝ้าดูผ่านหน้าจอโทรศัพท์และมอบชีวิตให้มันน่ะมันเป็นยังไงกันแน่พลาสเตอร์ยาแก้ร้อนในและที่ใช้ยึดขวดน้ำก็มีนะถึงแม้ว่าจะไปเป็นอาสาสมัครแต่ก็ต้องไม่เป็นภาระให้กับองค์กรอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในท้องถิ่นด้วยนะผมต้องแน่ใจว่าร่างกายของตัวเองพร้อมเสมอ
ไม่รู้ว่าคนที่อยู่กลางทะเลทรายมานานเพื่อปลูกต้นไม้จะเป็นยังไงนะได้ยินว่าพวกเขาต้องเผชิญกับลมและแสงแดดตลอดทั้งปีเมื่อเทียบกับแล้วผมที่นั่งทำงานในออฟฟิศนิดหน่อยแทบจะเรียกได้ว่าไม่มีความหมายเลยพลังงานมารวมตัวกันเหมือนจะสามารถต้านทานทะเลทรายได้คืนนี้ต้องรีบพักผ่อนพรุ่งนี้จะเป็นการทดสอบที่ทั้งร่างกายและจิตใจต้องเผชิญหวังว่าวันแรกที่ไปถึงค่ายผมจะทนอยู่ที่นั่นได้นะอย่าให้พายุทรายที่ปลิวว่อนทำให้กลัวจนถอยไปได้นะถึงเวลาออกเดินทางแล้ววันใหม่ก็คือชีวิตใหม่ที่เริ่มต้นขึ้นอาลาซันทายที่ไหลและต้นไม้ที่หดตัวพวกคุณต้องอยู่รอดในทะเลทรายให้ได้นะผมคนไกลที่มาปลูกต้นไม้คนนี้กำลังจะไปหาพวกคุณแล้วนะความกังวลทั้งหมดก็ถูกขังไว้หลังประตูบานนี้แล้วกันนะช่วงนี้ผมไม่จำเป็นต้องคิดเรื่องผลตอบแทนจากการลงทุนไม่ต้องเอาใจใครทั้งนั้นผมแค่ต้องเรียนรู้วิธีที่จะอยู่ร่วมกับธรรมชาติให้ดีนี่คือการเป็นคนเมืองที่ตื่นเช้าจริงๆไม่มีใครเหมือนผมที่กำลังเบียดเสียดบนรถไฟใต้ดินและรถเมล์ส่วนผมก็หลุดพ้นจากวงจรนี้แล้วไปดูสิ่งที่เราบอกลาผ่านมือถือไปทีละนิดในโลกแห่งความเป็นจริงที่นี่เจ้าหมอนี้สั่งนาฬิกาปลุกให้ฉันเก็บพลังงานด้วยนะดูเหมือนว่าปกติจะไม่เสียเปล่าที่เลี้ยงกาแฟเข้าไปนะคราวนี้ต้นไม้ชายต้นต่อไปของฉันก็มีที่ลงหลักปักฐานแล้วรอฉันไปถึงที่ก่อนนะต้องถ่ายรูปสวยๆส่งไปให้เขาดูฟังดูชื่อสถานที่ที่ไม่คุ้นเคยรู้สึกว่าหัวใจเต้นแรงนิดหน่อยนี่ไม่ใช่แค่การเดินทางที่เรียบง่ายเพื่อการกุศลแต่เหมือนเป็นการเดินทางที่ชำระล้างจิตวิญญาณฉันพร้อมที่จะเผชิญกับพายุทรายแล้วเมื่อบินผ่านใต้ชั้นเมฆนี้ก็คือพื้นที่รกร้างว่างเปล่าสุดลูกหูลูกตาหวังว่าแนวกันลมในชีวิตจริงจะดีกว่าในรูปภาพในมือถือและน่าประทับใจกว่าให้ฉันดูหน่อยปาฏิหาริย์แห่งชีวิตจะสามารถยืนหยัดได้มากแค่ไหนพายุทรายในช่วงนี้รุนแรงกว่าที่คาดไว้มากเลยแต่แบบนี้สิถึงจะเป็นอาลาซานที่แท้จริงคุณหลี่มู่คุณยังปรับตัวได้ไหมถ้าคุณรู้สึกหายใจลำบากก็เอาผ้าพันคอและแว่นตากันลมใส่ให้แน่นขึ้นหน่อยนะที่นี่คือค่ายพักแรมจุดที่1ของเราแม้ว่าสภาพจะเรียบง่ายแต่ก็มีน้ำจืดและของแห้งเพียงพอวันนี้ช่วงบ่ายเราพักผ่อนกันที่นี่ก่อนนะพรุ่งนี้เช้าค่อยเข้าไปในป่าสวยๆที่เป็นพื้นที่ปลูกหลักที่นี่ลมเหมือนกับมีใบมีดเล็กๆกรีดอยู่บนหน้าเจ็บมากนี่มันเหลือเชื่อจริงๆพวกคุณต้องทนทำงานอยู่ที่นี่มานานแล้วทนมาได้ยังไงผมเพิ่งลงจากรถก็รู้สึกว่าในปากมีแต่ทรายแล้วตั้งแต่ที่เห็นบนหน้าจอมือถือตัวเลขมักจะดูเบาหวิวต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองในภัยที่โหมกระหน่ำนี้ถึงจะเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่าการกลายเป็นทะเลทรายเป็นสิ่งที่น่ากลัวแค่ไหนและเต็มไปด้วยความกดดันแค่ไหนดื่มน้ำก่อนนะให้ชุ่มคอหน่อยคุณดูสิตรงนั้นแนวกันลมเล็กๆนั่นคือสิ่งที่เราชาวเน็ตทั่วประเทศใช้พลังงานจากพลังงานเสมือนในมือถือค่อยๆรดน้ำจนเติบโตขึ้นมาแม้จะเตี้ยแต่ก็ยึดทรายไว้แน่นเลยนะนี่คือต้นซัวๆเหรอพระเจ้าช่วยลำต้นของมันบอบบางขนาดนี้แต่รากของมันกลับยึดแน่นอยู่ในทรายไม่ว่าลมจะพัดแรงแค่ไหนก็ไม่ขยับเลยนี่มันคือความหวังเดียวในดินแดนรกร้างแห่งนี้ในเมืองบ่นว่างานหนักบ่นว่าชีวิตไม่ยุติธรรมแต่สิ่งเหล่านี้เมื่ออยู่ในสภาวะขาดน้ำและพายุที่พยายามทนอยู่ของพืชเหล่านี้ความผิดหวังที่ฉันเคยเจอแทบจะมองข้ามไปได้เลยบ่นไปเรื่อยเปื่อยพื้นที่ปลูกต้นซัวๆถึงแม้จะไม่สูงแต่รากของมันสามารถยังลึกลงไปใต้ดินได้มากกว่า10เมตรเพื่อหาน้ำมันเป็นนักรบแห่งทะเลทรายตัวจริงเพียงแค่พวกมันอยู่รอดผืนดินนี้ก็มีความหวังที่จะฟื้นคืนมิน่าล่ะถึงต้องตั้งค่าในมือถือให้มีเกณฑ์เป็นพลังงานสูงขนาดนั้นที่แท้ก็คือในทะเลทรายที่แห้งแล้งแห่งนี้จะทำให้สิ่งมีชีวิตอยู่รอดได้ต้องแลกมาด้วยความพยายามที่คาดไม่ถึงมากมาย把属于我的那现在就教教我该怎么在这片沙地里种树。我想亲手挖坑，把属于我的那一份绿色种进土里。เขากลับมาจากการลาดตระเวนที่แนวหน้าเขาจะสอนคุณด้วยตัวเองนี่คือเท่าแก่จงสุแต่เป็นบุคคลสำคัญที่นี่ลุงเจ้าต้องเป็นคนที่ยอดเยี่ยมมากแน่ๆที่สามารถยืนหยัดอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายนี้มาหลาย10 ปีรอยขีดข่วนทุกรอยบนจอบนี้ล้วนบอกเล่าเรื่องราวของพวกเขาที่ต่อสู้กับพายุทรายที่ไร้เสียงมาตลอดประวัติศาสตร์ในเมืองที่ไม่เคยสนใจอาหารมังสวิรัติในที่ที่ไม่มีหมู่บ้านหรือร้านค้าในทะเลทรายแห่งนี้กลับกลายเป็นของอร่อยนี่คือสิ่งที่คนที่นั่งอยู่ในออฟฟิศไม่มีทางเข้าใจได้รีบกินเถอะกินเสร็จแล้วจะได้พักผ่อนเร็วๆอุณหภูมิในตอนกลางคืนจะลดลงต่ำมากพรุ่งนี้พอฟ้าสางเราก็ต้องไปที่พื้นที่ส่วนในเนินทรายที่นั่นนุ่มกว่าเดินลำบากมากนะคุณต้องเตรียมใจรับความลำบากไว้ด้วยนะเมื่อก่อนเวลานี้ในเมืองตั้งนาฬิกาปลุกเพื่อขโมยพลังงานสีเขียวแต่วันนี้ฉันต้องต่อสู้กับทะเลทรายนี้จริงๆแล้วข้างนอกเสียงลมเหมือนจะเบาลงแล้วต้องรีบหน่อยแล้วฟ้า
นะเช้าในทะเลทรายนี้กลับกลายเป็นว่าหนาวกว่าที่คิดเสียอีกเสี่ยวหยาบอกว่าตื่นแล้วเห็นเขากำลังขึ้นรถกระบะเพื่อขนฟางก้อนใหญ่ฉันก็ต้องไปช่วยเหมือนกันเสี่ยวหยาฟางพวกนี้คือสิ่งที่ใช้ทำตารางหญ้ากั้นทรายในตำนานใช่ไหมฉันเห็นในสารคดีว่าใช้พวกมันทำให้ทรายที่เคลื่อนที่อยู่บนเนินทรายคงที่เพื่อให้พืชมีพื้นที่เติบโตใช่แล้วคุณหลินมู่นี่คือวิธีที่ดีที่สุดในการป้องกันทรายลุงจ้าจะมาสมทบกับเราแล้วเขาจะสอนวิธีปักให้คุณนี่เป็นงานที่ต้องใช้แรงมากนะเดี๋ยวคุณอย่าบ่นว่าเหนื่อยนะดูสินั่นคือลุงเจ้าเขาวันนี้แต่เช้าก็พีที่กองทรายทางทิศตะวันตกเพื่อสังเกตเส้นทางการเคลื่อนที่ของเนินทรายเขาอยู่ทะเลทรายแห่งนี้มาเกือบ30 ปีแล้วเป็นคนที่เป็นวีรบุรุษในการป้องกันทรายตัวจริงรอบๆนอกจากสีเหลืองก็ไม่มีอะไรเลยแม้แต่สัญญาณโทรศัพท์ในเมืองก็ติดดับนั่งอยู่ในรถที่คงเคลงรู้สึกเหมือนตัวเองตกลงไปในโลกที่เวลาหยุดนิ่งนี่ทรายนุ่มเกินไปเดินแต่ละก้าวต้องใช้พลังงานมากกว่าปกติ3 เท่าลมที่นี่พัดจนลืมตาไม่ขึ้นเลยลุงเจ้ากับนักสู้ป้องกันทรายคนอื่นๆทำงานแบบนี้หรอพ่อหนุ่มมาจากในเมืองใช่ไหมที่นี่พายุซาไม่ได้ล้อเล่นกับเรานะถ้าอยากจะตั้งรกรากที่นี่ขั้นแรกต้องเรียนรู้วิธียืนให้มั่นคงอย่าให้ทรายเข้าตาการป้องกันทรายไม่มีอะไรหวือหวาหรอกแค่ใช้จอบวันนี้เราจะมีภารกิจคือการปักตารางหญ้า200 ตารางบนเนินทรายใหม่นี้ไม่งั้นคืนนี้พอลมพัดเนินทรายก็จะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าอีกหลายเมตรดูตอนคนอื่นปักดูเหมือนจะง่ายนะพอตัวเองทำจริงถึงรู้ว่าจอบกระทบกับก้นทรายที่แข็งข้างล่างแรงต้านมันทำให้แขนทั้งข้างของฉันชาไปหมดไม่มีแรงเลยคุณหลินมู่ใช้แรงไม่ได้ใช้แรงแบบทื่อๆต้องใช้น้ำหนักตัวกดลงไปดูสิเตาฟางปักลงไปในดินทราย10 เซนติเมตรให้เหลืออยู่บนพื้น10 เซนติเมตรแบบนี้ลมก็พัดทรายไปไม่ได้แล้วฉันเหมือนจะเจอความรู้สึกแล้วนะตารางหญ้าแต่ละอันก็เหมือนเป็นโอเอซิสสีเขียวเล็กๆที่กักขังทรายที่เกลี้ยวกล่อมไว้อย่างแน่นหนานี่คือความรู้สึกที่ได้เปลี่ยนภูมิประเทศด้วยตัวเองมันวิเศษมากเมื่อก่อนตอนอยู่ในออฟฟิศพิมพ์งานเพิ่มอีกนิดก็รู้สึกเหนื่อยแล้วตอนนี้ยืนอยู่ตรงนี้ถึงแม้ฝ่ามือจะเริ่มพองแล้วแต่ในใจกลับรู้สึกสะใจอย่างบอกไม่ถูกมีความรู้สึกที่อธิบายไม่ได้หนุ่มน้อยไม่เลวเลยนะไม่เหมือนเมื่อก่อนที่อาสาสมัครคนอื่นๆทำแป๊บเดียวก็นั่งร้องไห้บนพื้นพวกเราปักตารางหญ้าเสร็จแล้วรออีก2 วันฝนตกก็จะปลูกต้นไม้ในนั้นได้แล้วล่ะบ่อยครั้งที่สิ่งนี้ถึงจะแข็งแต่ทนทานนะพวกคุณที่ทำอะไรกันในมือถือที่ปลูกต้นไม้น่ะฉันเคยได้ยินเสี่ยวหยาพูดถึงนะเมื่อก่อนฉันไม่เชื่อเรื่องนั้นหรอกจนกระทั่งจริงๆมีเป็นหมื่นเป็นแสนต้นส่งมาที่นี่คุณลุงครับพวกเราเรียกว่าปลูกต้นไม้ดิจิทัลทั่วประเทศมีคนหลายร้อยล้านคนที่สะสมพลังงานทุกวันผมก็เป็นหนึ่งในนั้นแค่เราปลูกต้นไม้ในมือถือต้นหนึ่งองค์กรการกุศลก็จะมาปลูกต้นไม้จริงๆที่นี่งั้นต้องขอบคุณพวกคุณที่เป็นเด็กในเมืองนะเมื่อก่อนท้องฟ้าแถวนี้เป็นสีเหลืองดูปลูกฉันปลูกคนเดียวปลูก10 ต้นตาย8 ต้นช่วงนี้ต้นกล้าเยอะขึ้นพื้นที่สีเขียวก็เห็นได้ชัดคุณหลี่มู่ครับตามที่ในมือถือของคุณบอกว่าปลูกต้นไม้การกุศลไว้และพิกัดของคุณใช้พลังงานครึ่งปีแลกต้นโซส่วนต้นนั้นน่าจะอยู่ข้างหน้าจริงหรอต้นไม้ของฉันอยู่ข้างหน้าหรอรีบพาฉันไปดูหน่อยพอคิดว่าต้นไม้ต้นนั้นที่ฉันปลูกในมือถือแล้วรดน้ำใส่ปุ๋ยมานับครั้งไม่ถ้วนอยู่ใกล้ๆนี้เองฉันรู้สึกตื่นเต้นจนนั่งไม่ติดแล้วไปกันเถอะพาเด็กคนนี้ไปเจอเพื่อนเก่าของเขาหน่อยแต่ว่าพ่อหนุ่มนายต้องเตรียมใจไว้ก่อนนะเพราะต้นไม้ในทะเลทรายไม่เหมือนกับที่พวกคุณเห็นในสวนสาธารณะในเมืองนะมันต่างกันนิดหน่อยพระเจ้านี่มันน่าตกใจมากนี่คือเรื่องจริงหรอเนี่ยในทะเลทรายที่กว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตานี้กลับมีพื้นที่ที่มองไม่เห็นขอบเขตของโอเอซิสสีเขียวอยู่จริงๆพวกมันมีชีวิตอยู่และกำลังหายใจต้นไม้1024ของฉันอยู่ที่ไหนกันนะเสี่ยวหยาช่วยฉันใช้เครื่องมือเทียบพิกัดหน่อยสิฉันรู้สึกว่ามันอยู่ใต้เท้าฉันนี่เองกำลังกวักมือฉันอยู่คุณหลี่มู่ครับเจอแล้วก็คือต้นนี้ไงล่ะดูสิป้ายชื่อบนนี้เขียนไว้ว่าวันที่ปลูกคือ3 ปีที่แล้วผู้บริจาคก็เขียนชื่อคุณไว้เลยนะหลี่มู่นี่คือต้นไม้ของฉันโตขึ้นมาไม่สวยเลยไม่มีใบที่อวบอ้วนไม่มีลำต้นที่ตรงมันดูเหมือนพุ่มหญ้าแห้งๆนี่คือต้นไม้ของฉันจริงๆหรอถึงมันจะดูไม่สวยแต่ที่นี่การที่ใบมันงอกออกมาได้ก็คือหาเรื่องตายแล้วน้ำจะถูกลมพัดไปหมดใบของมันก็เลยวิวัฒนาการเป็นเกล็ดเพื่อที่จะอยู่รอดในสภาพแวดล้อมที่สิ้นหวังนี้ได้เทียบกับมันแล้วฉันเป็นอะไรหรอฉันแค่กดในมือถือทุกวันเพื่อคะแนนพลังงานนิดหน่อย
เพื่อคำชมไม่กี่คำของหัวหน้าก็รู้สึกว่าฟ้าจะถล่มแล้ว วันๆเอาแต่คิดจะหลีกหนีคิดจะโทษตัวเอง คุณหลี่มู่ครับ มันจะอยู่รอดได้ก็เพราะคุณตั้งนาฬิกาปลุกทุกวันเพื่อสะสมพลังงานเหล่านั้น จนกลายเป็นเงินที่คนที่ปลูกป่าใช้ซื้อต้นกล้า คุณเป็นคนให้ชีวิตเขา แล้วตอนนี้เขาก็กำลังรักษาคุณอยู่ ขอบคุณนะ คือขอบคุณที่ตอนที่ฉันมองไม่เห็น คุณช่วยใช้ชีวิตแทนฉันอย่างเข้มแข็ง คุณทำให้ฉันเห็นว่าชีวิตที่แท้จริงคืออะไร อะไรคือสิ่งที่ต้องใช้ความพยายามทั้งหมดเพื่อปกป้องความจริง ป่าแห่งนี้แต่ก่อนก็เป็นทรายตอนนี้พวกเขาก็เชื่อมต่อกันแล้ว ใต้ดินทรายก็ถูกยึดไว้แล้ว ต้นไม้ต้นเดียวอยู่ ไม่รอดหรอก ต้องมีต้นไม้เป็นล้านต้นรวมกัน ถึงจะเป็นโอเอซิส ลุงเจ้า ฉันเข้าใจแล้ว เรื่องที่สู้จือทำตัวแทนข้อมูลมันเป็นของปลอม แต่รากที่อย่างลึกในทรายนี้ คือสิ่งที่พายุไหนก็ถอนไม่ได้ ฉันจะไม่กลับไปที่ดูแต่ข้อมูลที่เย็นชาอีกแล้ว ฉันจะอยู่ที่นี่ ต้นไม้ทุกต้นที่นี่ต้องการคนปกป้อง ฉันจะอยู่ที่นี่เพื่อหาที่ที่ฉันต้องอย่างรากจริงๆ คุณหลี่มู่ คุณตัดสินใจแล้ว ที่นี่ชีวิตลำบากมากนะ ไม่มีบริการส่งอาหาร ไม่มีชานม ทุกวันลืมตาขึ้นมาก็เจอแต่ทรายเต็มปาก คุณจะทนได้จริงๆหรือเปล่า แค่ได้เห็นสีเขียวพวกนี้ทุกวันมันก็ขยายออกไป แม้จะแค่เมตร ทุกวันกินทรายเยอะแค่ไหนฉันก็ยอมรับ นี่คือสิ่งที่ทำให้ฉันรู้สึกว่ามีชีวิตอยู่จริงๆ ฉันจะไม่เสียใจเลย ดี เจ้าหนูมีความดื้อรั้นนะ การปลูกป่าไม่รังเกียจคนเยอะ แค่คุณไม่รังเกียจทรายน้อย ที่นี่ก็จะยินดีต้อนรับคุณเสมออ้าวดื่มน้ำก่อน ในเมืองใช้ชีวิตมาเกือบ30 ปีแล้ว ฉันไม่เคยรู้สึกว่าเหมือนตอนนี้เลยว่าเท้าของตัวเองเหยียบอยู่บนพื้นดินที่จริงๆ ที่นี่ความรู้สึกมั่นคงนี้เป็นสิ่งที่เงินทองซื้อไม่ได้เลยนะ ลุงหลิน ฉันหาที่ของฉันเจอแล้วนะ มันดีกว่าที่คิดไว้ แต่ก็อยู่ได้แข็งแกร่งกว่าพวกเราทุกคนอีกนะ คุณบ้าไปแล้วเหรอ ลุงหลิน คุณเฉินวันนี้ยังประชุมอยู่ บอกว่าแค่คุณกลับไปยอมรับผิด ตำแหน่งหัวหน้าทีมโครงการก็เป็นของคุณ แล้วคุณไม่เข้าใจหรอก เดินหน้าต่อไป ฉันไม่ได้ทิ้งอนาคตนะ ฉันแค่เจอทางที่เหมาะกับตัวเองแล้ว รอให้คุณเหนื่อยจากที่นี่ ก็มาดูป่าที่ฉันปลูกนะ มันจะบอกคำตอบคุณเอง ลุงหลินไม่กลับมาแล้วจริงๆ เขาอยู่ที่นั่นจริงๆ ที่มีแต่ทราย ดูที่เขาส่งรูปมาสิ ไม่รู้ทำไม ฉันก็รู้สึกว่านี่คือชีวิตอะไรกันนะ การดำเนินงานของเราวันนี้ก็ลดลงอีกแล้ว คุณเฉินคว้างแก้วข้างในทุกคนไม่กล้า แม้แต่จะหายใจแรง ถ้าเป็นเมื่อก่อน ลุงหลินต้องอยู่เป็นเพื่อนฉันทำงานล่วงเวลาถึงตี 3แล้วนะ ลุงหลินนี่มันเกินไปแล้วนะ จะไปก็ไป ไม่แม้แต่จะโผล่หน้ามาให้เห็นเลย คนหนุ่มสาวสมัยนี้ไม่มีความอดทนเลยจริงๆ เพื่อสายนิดหน่อยถึงกับทิ้งอนาคตเลยเหรอ อีกแล้ว คุณเฉินผมว่าหลี่มู่ไม่ใช่ไม่มีทักษะการรับมือ เขาแค่เจอสิ่งที่สำคัญกว่าการมาดูข้อมูลปลอมๆที่นี่ทุกวันที่มีคุณค่ามากกว่า ตอนนี้เขาใช้ชีวิตได้ชัดเจนกว่าพวกเราทุกคนอีกนะ หวังเฉียงระวังท่าทีในการพูดของคุณด้วย ถ้าคุณไม่อยากทำแล้วก็ไปปลูกป่าที่ตะวันตกเฉียงเหนือเหมือนหลี่มู่ก็ได้ โครงการนี้ไม่เลี้ยงคนขี้เกียจยิ่งไม่เลี้ยงคนไม่มีความเป็นนักล่า นักล่าเหรอ เราทุกคนแย่งชิงกันเหมือนหมาป่าเพื่อตัวเลขผู้ใช้งานรายวันไม่กี่ร้อยคน มันเป็นโลกแบบไหนกันนะ มาถึงที่นี่ได้15 วันแล้ว ในที่สุดฉันก็เรียนรู้วิธีการขุดบล็อกหญ้าอย่างแม่นยำโดยไม่ทำลายรากของต้นกล้า แม้ว่าจะเป็นงานใช้แรงแต่ทุกหยดของน้ำที่ไหลลงไปฉันก็รู้สึกว่ามันคือการรดน้ำแห่งความหวังดูสิดอกไม้ที่เพิ่งปลูกใหม่แม้ว่าจะสูงแค่8 นิ้วแต่ใบของมันก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วลุงเจาบอกว่าแค่ผ่านช่วง2 เดือนแรกของฤดูหนาวไปได้เขาก็จะสามารถหาแหล่งน้ำในดินดื่มเองได้และกลายเป็นทหารยามของทะเลทรายแห่งนี้หนุ่มน้อยมือไม้คล่องแคล่วขึ้นเรื่อยๆแล้วการจัดการกับทะเลทรายไม่สามารถใช้แค่พละกำลังอย่างเดียวได้ต้องละเอียดเหมือนงานปักดูสิตารางทางใต้นี้ทรายได้กลบไปครึ่งหนึ่งแล้วต้องรีบซ่อมแซมหญ้าไม่งั้นลมแรงตอนกลางคืนก็จะกลบต้นกล้าหมดเลยวางใจเถอะครับลุงตอนนี้ผมมีแรงเยอะมากเมื่อก่อนอยู่ในออฟฟิศยกถังน้ำแร่ยังไม่ไหวเลยตอนนี้ผมแบกได้ถุงน้ำหนัก50 กิโลกรัมวิ่งไปกลับแค่2 รอบเองตารางพวกนี้ก็คือกรอกของต้นกล้าผมจะไม่ยอมให้ลมทรายทำลายแนวป้องกันลี่ม่อลุงเจาฉินเซี่ยงอุ๋ยบอกว่าพายุทรายรุนแรงแบบฉับพลันทัศนวิสัยกำลังจะลดลงเหลือต่ำกว่า10 เมตรเราต้องรีบถอยกลับไปที่รถกระบะที่นี่อันตรายเกินไปแล้วไม่ได้ต้นกล้าชุดใหม่ยังไม่ทันได้คลุมตะข่ายกันลมถ้าปล่อยทิ้งไว้แบบนี้ให้พายุทรายซัดเข้าตรงๆความพยายามครึ่งเดือนก็จะสูญเปล่าเสี่ยวหย่าเธอพาลุงกลับไปที่รถนะเดี๋ยวฉันไปวางแผงกั้นลมอันสุดท้ายให้เสร็จต้นกล้าพวกนี้ 3,000 คนอาสาสมัครกว่า 3,000 คนที่สะสมความหวังไว้ในโทรศัพท์ทีละต้นในเมื่อฉันเฝ้าอยู่ที่นี่ก็จะไม่มีวันปล่อยให้พวกเขาถูกธรรมชาติกลืนกินไปได้แค่ฉันยังขยับได้ก็ต้องปกป้องพวกเขาด้วยเกราะป้องกันไปเถอะครับลุงจะอยู่เป็นเพื่อนในอาราซานรากไม้คือการผูกพันกันไปตลอดชีวิตจะทิ้งเพื่อนแล้วหนีไปเองได้ยังไงเราก็ถือว่าวันนี้เป็นการปกป้องต้นกล้า200 ต้นนี้ดูสิว่าฟ้าดินจะทำอะไรฉันได้
ความรู้สึกแบบนี้ดีกว่านั่งอยู่ในออฟฟิศแล้วปิดดิวเป็นล้านๆอีกนะหัวใจเต้นแรงนี่สิคือจะเป็นการต่อสู้ที่แท้จริงเพื่อชีวิตเพื่อสีเขียวพายุคลั่งพัดมาเลยเราไม่มีวันถอยแม้แต่ก้าวเดียวหยุดนะต้องทนให้ได้นะแค่ผ่านช่วงนี้ไปได้พระอาทิตย์ก็จะขึ้นมาอีกครั้งพวกต้นกล้าตัวน้อยต้องเหมือนกันนะต้องกล้าหาญต้องปักรากลึกลงไปในทรายให้ได้และมีชีวิตอยู่ให้โลกนี้เห็นดีมากๆหนุ่มน้อยรักษาต้นกล้าไว้ได้แล้วส่วนใหญ่ไม่ถูกฝังคุณเมื่อกี้ที่พยายามสุดชีวิตเหมือนฉันเมื่อก่อนเลยทะเลทรายแห่งนี้ไม่ได้มองคนผิดไปคุณเป็นผู้พิทักษ์ทะเลทรายที่ผ่านเกณฑ์แล้วเมื่อก่อนฉันทำได้แค่ขยับนิ้วตอนนี้เข้าใจแล้วเบื้องหลังร่มเงาสีเขียวทุกแห่งคือคนนับไม่ถ้วนเหมือนเราเมื่อกี้อย่างแรกมาด้วยชีวิตพวกคุณ2 คนบ้าไปแล้วจริงๆฉันเตรียมโทรแจ้งช่วยเหลือแล้วนะแต่ว่าเห็นต้นกล้าพวกนี้ยังอยู่ฉันก็รู้สึกว่าการบ้าไปกับพวกคุณครั้งนี้ก็ดูเหมือนจะคุ้มค่านะสุดยอดไปเลยเมื่อกี้ลมแรงมากแต่คุณก็ไม่ล้มต่อไปต้องโตเป็นต้นไม้ใหญ่แน่นอนฉันจะอยู่ดูแลคุณอยู่ที่นี่เองดูคุณเปลี่ยนทะเลทรายแห่งนี้ให้กลายเป็นป่าจริงๆลุงเจ้าคุณบอกว่าโอเอซิสแห่งนี้เมื่อไหร่จะเชื่อมต่อกับขอบฟ้าได้ฉันรู้สึกว่าชีวิตนี้มันสั้นเกินไปสั้นจนฉันอยากทำแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวจนกว่าฉันจะแก่จนขยับจอบไม่ไหวตราบใดที่คนรุ่นแล้วรุ่นเล่าไม่ปล่อยมือโอเอซิสก็ต้องเปลี่ยนทรายผืนนี้ให้หมดไปได้ว้าวลุงแก่แล้วอาราชาในอนาคตต้องพึ่งพวกคุณที่มีสีเขียวในสายตาคอยดูแลแล้วล่ะผมจะดูแลเองไม่ใช่แค่เพื่อต้นไม้ที่ผมปลูกหรอกนะแต่เพื่อส่งต่อพลังงานที่แท้จริงกลับไปต่างหากต้นไม้ในเมืองก็ต้องรู้ด้วยว่าความใจดีของพวกเขาได้เบ่งบานที่นี่แล้วเปเหวินก็เขียนที่นี่ไม่มี KPI มีแต่เส้นชีวิตฉันอยู่ที่อาราชานและปลูกวิญญาณของฉันไว้หวังเฉียงถ้าคุณเห็นช่วยบอกให้รดน้ำต้นไม้ของฉันอีกหน่อยนะเหล่าลิ้นคุณเปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนไปจนแทบจำไม่ได้คุณเฉินวันนี้ในที่ประชุมได้โชว์รูปของคุณเขาเงียบไปนานมากสุดท้ายก็พูดว่าบอกว่าคุณเป็นคนเดียวในบริษัทที่เป็นฮีโร่ฉันไม่ใช่ฮีโร่หวังเฉียงฉันแค่เจอสิ่งที่จริงกว่าข้อมูลต่างหากเหล่าลิ้นพวกเราตกลงกันแล้วว่าเดือนหน้าจะรวมกลุ่มไปเป็นอาสาสมัครที่นั่นพวกเราก็อยากจะปลูกต้นไม้ด้วยตัวเองบ้างไปดูสิ่งที่คุณพูดถึงนะที่สามารถเก็บวิญญาณไว้ได้ฉันรออยู่ที่นี่นะอย่าลืมเอาเสื้อกันลมตัวสุดท้ายมาด้วยนะถึงแม้ที่นี่ลมจะแรงแต่ดาวที่นี่คือพวกคุณที่อยู่ในเมืองมาตลอดชีวิตก็ไม่เห็นความบริสุทธิ์นี้คืนนี้ต้องกินมื้อพิเศษหน่อยแล้วลุงเจ้าผมอยากกินบะหมี่ราดน้ำมันที่ลุงทำพรุ่งนี้เช้าเราไปแปลงไหนกันดีผมพบว่าดินที่นั่นคุณภาพดีเหมาะสำหรับปลูกต้นซาหลิวเสริมเมื่อก่อนรดน้ำต้นไม้จนนอนไม่หลับตอนนี้กลับนอนบนเรือได้ทันทีลาก่อนต้นไม้เล็กๆของฉันพรุ่งนี้เจอกันใหม่ตราบใดที่ฉันยังไม่แก่ตราบใดที่พวกคุณยังเติบโตการแข่งมาราธอนสีเขียวนี้เราจะไม่มีวันหยุดเดือนหน้า1 ปีแล้วฉันก็เปลี่ยนจากคนที่จับจอบไม่มั่นคงในที่ทำงานกลายเป็นคนที่สามารถนำทีมอาสาสมัครได้แล้วคุณครูหลินมองดูป่าแห่งนี้ที่หนาแน่นขึ้นเรื่อยๆฉันอยากจะตะโกนออกมาดังๆว่านี่คือสิ่งที่ฉันบอกพวกคุณตอนนั้นว่า1024เมื่อปีที่แล้วตอนพายุทรายเขาเกือบถูกฝังตอนนี้พวกคุณดูสิรากของเขาอย่างลึกไปถึง10 เมตรแล้วกลายเป็นแกนหลักของที่ดินผืนนี้เหล่าลิ้นฉันเคยคิดว่าคุณบ้าไปแล้วตอนนี้ฉันยืนอยู่ตรงนี้มองดูผืนสีเขียวขนาดใหญ่นี้ฉันก็เข้าใจแล้วว่าทำไมคุณถึงลาออกความรู้สึกสำเร็จแบบนี้มันเป็นสิ่งที่โบนัสสิ้นปีให้ไม่ได้หวังเฉียงที่ยิงออกไปมาด้วยนะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปฉันก็จะปลูกต้นไม้ในทะเลทรายแห่งนี้เพื่อค้นหาความจริงของตัวเองบ้างเหล่าลิ้นต่อไปฉันก็วางแผนจะประจำอยู่ที่นี่แล้วยินดีต้อนรับสู่ทีมเหล่าหัวเซี่ยการต่อสู้กับทะเลทรายเป็นเส้นทางที่ยาวไกลแต่ตราบใดที่มีคนเต็มใจเดินไปทะเลทรายผืนนี้ก็จะกลายเป็นป่าในที่สุดดูสิลุงเจ้ากำลังสอนอาสาสมัครใหม่ทำตารางหญ้าอยู่ทุกคนทำเสร็จแล้วต่อไปต้องระวังนะต้องตั้งใจให้ดีที่พวกคุณปลูกในโทรศัพท์คือต้นไม้ที่นี่ปลูกในทรายคือชีวิตตราบใดที่ชีวิตอย่างรากลึกก็ไม่มีใครมาแย่งที่ดินของเราไปได้หรอกหลี่มั่วมาดูนี่สิต้นกล้าชุดนี้มี100 ต้นที่ประธานเฉินบริจาคมาเขายังเขียนข้อความไว้บนกระดานด้วยว่าขอบคุณพนักงานที่ลาออกคนนั้นที่ทำให้ฉันนึกขึ้นได้ว่าฉันก็เคยรักสีเขียวเหมือนกันที่แท้ในใจทุกคนก็มีทะเลทรายและก็มีเมล็ดพันธุ์ที่อยากจะปลูกต้นไม้ตราบใดที่มีคนไปปลูกมันขึ้นมาทะเลทรายผืนนั้นก็จะมีสักวันที่จะกลายเป็นป่าที่เขียวขจีเมื่อก่อนเคยขโมยพลังงานตอนนี้คือสร้างพลังงานชาวเน็ตหลายร้อยล้านคนดูผ่านหน้าจอเห็นต้นไม้เหล่านี้เติบโตการเชื่อมโยงแบบนี้ทำให้แม้คนที่อยู่ห่างไกลก็มีความรู้สึกร่วมกันในการหายใจดูสิความพยายามของเราไม่ได้ถูกลืมทุกต้นไม้ที่เต้นอยู่เบื้องหลังตัวเลขคือหัวใจที่ร้อนแรงพลังแบบนี้เมื่อมารวมกันแม้แต่ทะเลทรายก็ต้องยอมหลีกทางให้วันนี้เป้าหมายของเราคือการปลูกตารางหญ้า500 ช่องปลูกต้นไม้3 ตำแหน่งทุกคนพร้อมแล้วหรือยัง
ให้ทรายสีเหลืองเหล่านี้ได้เห็นว่าพวกเราชาวเน็ตตัวจริง มีพลังแค่ไหน ลุงเหรียญดูให้ดีนะ ฉันเคาะลงไปอย่างน้อยก็ล็อกทรายได้ครึ่งลูกบาศก์เมตร ความสามารถในการเปลี่ยนแปลงโลกได้ด้วยตัวเองแบบนี้ มันรู้สึกดีกว่าปิดดีลล้านดอลลาร์ได้อีกนะ เราต้องเอารากอย่างลงในใจถึงจะปลูกต้นไม้ลงในทรายได้จำไว้นะ เราปลูกไม่ใช่แค่ต้นไม้ แต่ยังเป็นความหวังในอนาคต นี่คือความหมายของการแก้ปัญหาทรายเคยคิดว่าตัวเองเป็นแค่เม็ดทรายเม็ดหนึ่งในโลกที่ปลิวไปตามลม ไม่มีที่พึ่งพิง ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วว่าฉันก็เป็นต้นไม้ได้เหมือนกัน ต้นไม้ที่แม้จะเล็กแค่ไหนก็สามารถล็อกทรายที่ไหลไปได้ เมืองนี้ให้ทักษะการเอาชีวิตรอดกับฉัน แต่ทะเลทรายผืนนี้ให้ฉันไปเป็นศักดิ์ศรีในการมีชีวิตอยู่ ที่นี่ฉันไม่ใช่ฟันเฟืองของใครอีกต่อไป ฉันเป็นผู้พิทักษ์ผืนดินนี้ เป็นผู้หว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความหวัง ถ่ายเองก็ไม่ได้น่ากลัว ที่น่ากลัวคือจิตใจของเราที่แห้งแล้งและว่างเปล่า ตราบใดที่มีความรัก มีความพยายามบนผืนดินที่แห้งแล้งก็สามารถปลูกป่าได้ นี่คือสิ่งที่ฉันได้เรียนรู้เป็นบทเรียนสุดท้ายที่นี่ เพราะคุณ ปีนี้การรับสมัครอาสาสมัครเพิ่มขึ้น 3 เท่าลิมัวขอบคุณที่มาที่นี่ เพราะคุณ ปีนี้การรับสมัครอาสาสมัครเพิ่มขึ้น 3 เท่า คุณทำให้คนเห็นความจริงของอาลาซานและเห็นพลังของการกุศล ไม่เซียวหยาฉันต้องขอบคุณทะเลทรายผืนนี้ ขอบคุณนักสู้ทรายที่ปิดทองหลังพระ พวกคุณรับวิญญาณที่หลงทางไว้ และให้โอกาสฉันได้เริ่มต้นใหม่และเติบโตอย่างแท้จริง ราตรีสวัสดิ์อาราซาน พรุ่งนี้เราจะปลูกต้นไม้เพิ่มเติมที่ขอบสีเขียวนี้ ตราบใดที่เรายังอยู่ สีเขียวนี้ จะไม่มีวันหายไปจากแผนที่ ในที่สุดฉันก็หาเจอจุดยืนของตัวเอง ไม่ใช่ในเมืองที่เจริญรุ่งเรือง แต่เป็นที่นี่ที่ถูกผู้คนมากมายจับตามองโอเอซิสที่แท้จริง ไฟดับแล้ว แต่ในใจยังคงมีไฟลุกโชน แสงแบบนี้จะนำทางฉันให้เดินต่อไป จนกว่าทะเลทรายผืนนี้จะไม่แห้งแล้งอีกต่อไป จนกว่าทุกคนจะได้เห็นช่วงเวลาของตัวเอง มองดูแสงจันทร์นอกหน้าต่าง เหมือนจะได้ยินเสียงนับล้านของรากที่กำลังเติบโตอยู่ใต้ดิน นั่นไม่ใช่แค่เสียง แต่เป็น นี่คือชีวิตจริงที่เรากำลังใช้ชีวิตอยู่ ไปปลูกต้นไม้ของคุณกันเถอะ เป็นสักขีพยานให้กับคนที่เกิดใหม่ในสถานการณ์ที่สิ้นหวัง